สิ่งดีๆจงมาอุปถัมภ์สถานตราทิฏฐิยารามบ้านหนองที่เกิดด้วยยะถาพุทโธนะพระบาระพุทธังธรรมังสังฆังขออาราธนาบารมีพระนิพพานในโปรดเจ้าดวงบุญบารมีทานบารมีสิทธิบารมียักษ์และชนิดรามจาตุสังฆราชามุขนาจิรามจาตุสังฆราชและพระองค์ทั้งสามโลกาโวยใจก็ให้อ่อนขออ่อนทุกเวลาชั่วฟ้าฟ้าพระจุฬาที่ใหญ่บรมครูผู้สอนเวทได้ทุกครอบครัวไม่มีชั่วมีแต่ดีมีศีลธรรมเดินตามที่สี่สัมปทานเดินตามใจอาใจนักใจนาเลยเดินทุกตัวไปไปได้มาดีเดินไปมาดีอะไรจะมาเล่นได้ก็ได้ขอเราจะดูด้วยแต่ไม่ได้เรื่องบนสถานที่เดียวกันไม่ต้องรับผิดชอบการดีที่ถ้าอะไรเองจะเกิดเหตุก็รับพยายามพยายามที่จะหาพยายามที่จะดีและสิ่งใดที่ทุกคนอายุที่จะเป็นอะไรก็โอ้ยพยายามรู้ทุกเรื่องเลยและได้เห็นมาทุกคนวันนี้เลยจะช่วยเลยวันนี้เราจะได้ถึงเรื่องพยายามที่จะจับจุดตรงนี้นะจะพระเป็นคนแรกในสถานนี้ตรงนี้เรามีความรักเลยตรงนี้เรามีความโชคดีไว้ในความรักเป็นคนพยายามเอาเลยเราที่จะกล้าตามต่อโลกยิ่งแสนมากเลยตรงนี้เรามีประธานสภาประเทศไทยประธานเจ้าถอยอีกก็ได้ถอยอีกก็ได้ถอยอีกก่อนเดี๋ยวเอาละร้อยข้าวสวัสดีครับทีมงานขนาดอะไรครับนี่ครับมาทั้งชุดนะ357911มากันครบเลยนะชนหลายแขนงคนนะเก็บไปกระติกด้วยนะนี่ดูนะทีมงานเลยนะอะไรกันนะงวดการมาไปหล่อพระหลวงแม่ลูกศิษย์ที่วัดตะบันตูจิตตรงลาวงวดนี้ลูกศิษย์ต้องติดจิตตรงลาว เชิญหลวงปู่คนหลายให้หลวงปู่แสนประสาทเลยครับนะครับอวยพรนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เช่าพระชุดนี้ไปนะครับผมหรือในครอบครองนะถูกใน17 ล้านนะครับที่ผ่านมานะฮะ หน้าหนาวไว้ถึงก่อนนี้มีพุทธาทิโจมหาเตโชธรรมจันโทรสาหโรสังฆตารคโนเสโทอัมเหรักขันตุปายโตนิยานันตังปันโดยปิติโสภควานิมานรติ
ภควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากินญาวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมะพลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังขีนังบุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวะสมิงเตขีนาภิชาวิรุณิฉันทานิพันติทิรายทายัมปฏิโปจิธัมปิสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหจัสสุยิปังปัมมจาริสุปตักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปตักขินังปตักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปตักขินาปตักขินานิกัตตวานลปันทันเตปตักขิเนสัพเพพุทธาภลัพพตาปัจเจกานันจะยังภลัพ โสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรม เหลือเกินนะต้องรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองเอาไว้ เราต้องช่วยเช็ดเขาเรียกว่าเซฟร่างกายปัจจัยไม่มีปัจจัยไม่มีบางทีจะจองเขาบอกลดเปอร์เซ็นต์ให้จองเพื่อ1 เหรียญก็ไม่อยากให้ต้องจองเป็นลังๆจองเป็นลังๆเดี๋ยวจะไปก่อนมือหาอันนี้แกมือซีมือหาตัวนี้ของใครจะวางไว้นั่นไม่ก็เรียบร้อยแล้วครับจากที่กรรมการนะครับไม่รู้ชื่อกรรมการวัดเองนะครับมาจะเห็นหน้าประจำครับเพราะว่าอยู่หน้าตู้ครับ